นี่มีบุงคุงอังใหญ่หลวงแม่จ๋าจ๋าลูกแม่เฝ้าห่วงห่วงลูกตะลังเมื่อยังน้องปีเติบโตโอเล็กจนใหญ่ตายแล้วทำไมลูกฉันโตไวขนาดนี้แม่จ๋าอะไรจ๊ะลูกผมหิวแม่จ๋าผมหิวเหลือเกินเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะลูกจ๋าตรงนี้ไม่ได้นะลูกแม่จ๋าผมหิวเฮ้ยเธอไม่ใช่ลูกฉันแม่จ๋าแม่จ๋าแต่เล็กจนโตแม่ให้ข้าขนมแม่จ๋าขอตั้งกินขนมหน่อยสิจ๊ะเอาเท่าไหร่ล่ะลูกเอา 3,000 บาทจ้ะแม่จ๋าตายแล้วลูกขนมอะไรแพงขนาดนั้นถ้าลูกจะใช้เงินขนาดนี้แม่คงต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่เช้าจนค่ำแต่เล็กจนโตโอ้แม่ถนอมโอ้ยปวดท้องเหลือเกินยินดีด้วยนะคะคุณได้ลูกชายลูกชายคุณน่ารักมากๆเลยค่ะตั้งชื่อไว้หรือยังคะชื่อแดงดีไหมจ๊ะเพราะดีนะหมอคะถ้าคลอดพี่สาวหนูเสร็จแล้วมาทำคลอดให้หนูก่อนได้ไหมคะไม่ได้นะจ๊ะหมอเหนื่อยแล้วต้องเปลี่ยนหมอนะจ๊ะหนูเอ้ยแต่หนูอยากคลอดกับหมอหมอคนไหนก็เก่งเหมือนกันละจ๊ะเดี๋ยวหมอขอตัวไปตัดสายสะดือให้ไอ้แดงก่อนนะจ๊ะแม่มานี่สิคะเดี๋ยวหมอจะทำคลอดให้เองนะจ๊ะส่วนลูกของเธอหมอขอตั้งชื่อให้ว่าไอ้เขียวแล้วกันนะจ๊ะลูกจ๊ะรู้ไหมว่าน้ำนมของแม่เนี่ยกลั่นออกมาจากเลือดของแม่นะแม่รักลูกนะจ๊ะโอละเฮโอโอคุณคะอย่าร้องเพลงนี้ในโรงพยาบาลสิคะทำไมล่ะคะหมอเมื่อกี้นี้หมอรู้สึกได้เลยว่ามีพลังงานบางอย่างอยู่แถวนี้คุณคะคุณขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยแย่แล้วขอทางหน่อยครับโอ้ยปวดท้องนี่มันอะไรกันเนี่ยไปห้องอื่นเลยคุณไปเลยค่ะไปห้องอื่นขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยทำใจดีๆไว้นะครับคุณนอนตรงนี้ล่ะเดี๋ยวผมจะทำคลอดให้คุณเดี๋ยวนี้ล่ะโอ้ยหมอผมปวดท้องนี่ท้องของคุณแก่มากแล้วนะครับเนี่ยต้องรีบทำคลอดเดี๋ยวนี้แต่หมอครับผมเป็นผู้ชายผมจะท้องได้ยังไงครับหมอสมัยนี้ผู้ชายก็ท้องได้นะครับท้องผุแล้วครับไม่ใช่ครับท้องเสียแล้วครับไม่ใช่ครับแล้วท้องอะไรหมอก็ท้องอะครับท้องก็คือท้องอยู่นิ่งๆได้ไหมครับหมอต้องการสมาธิหมอผมจะท้องได้ยังไงผมเป็นผู้ชายนะหมอทำใจดีๆไว้นะครับคุณเคสแบบนี้หมอเคยเจอบ่อยที่นี่ผู้ชายก็ท้องได้ผู้หญิงก็ท้องได้แม้กระทั่งหมอเองก็เคยท้องหมอเป็นหมออะไรครับเนี่ยหมอก็เป็นหมอคลอดลูกไงครับอยู่นิ่งๆสิคุณอย่าถามเยอะเจ็บคอไอ้อะไรกันเนี่ยคุณครับออกไปตรงอื่นก่อนผมกำลังทำคลอดให้กับผู้ชายคนนี้โอ้ยแม่ครับผมคิดถึงแม่ทำไมการคลอดลูกมันถึงได้เจ็บปวดแบบนี้ล่ะครับหมอแล้วคุณคิดว่าแม่ของคุณคลอดคุณออกมาง่ายๆหรอครับคนเป็นแม่ทุกคนน่ะต้องอดทนขนาดไหนกว่าจะคลอดลูกได้หนึ่งคนน่ะผมคิดถึงแม่ครับหมอคุณครับหัวเด็กโผล่มาแล้วจริงเหรอครับนี่ผมมีลูกจริงแล้วครับหมอจริงสิครับหมอจะหลอกคุณให้มันได้อะไรแล้วลูกพ่อเบ่งเลยครับเบ่งเบ่งอีกครับโอ้โหแม่ยินดีด้วยนะครับคุณได้ลูกแฝดลูกแฝดเลยเหรอครับหมอใช่ครับ
ต่อแต่นี้ไปก็ขอให้คุณเป็นทั้งพ่อและแม่ที่ดีนะครับผมยังงงอยู่เลยครับว่าผมมีลูกได้ยังไงไม่ต้องงงครับคลอดลูกออกมาแล้วก็ตั้งใจเลี้ยงลูกนะครับคุณยังไงก็ขอขอบคุณหมอมากๆเลยนะครับที่ทำให้รู้ว่าผู้ชายก็ท้องได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับแล้วนั่นคุณจะไปไหนผมจะเอาลูกของผมไปตามหาแม่ผมว่าลูกต้องการแม่มากกว่าผมเฮ้ hey, คุณแล้วลูกคนนี้ล่ะครับแม่ผมฝากหมอเลี้ยงด้วยนะครับขอบคุณนะครับหมอขอบคุณที่เลี้ยงดูลูกของผมเฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อนคุณหมอคะหนูหนูมาหาหมอให้หมอไปทำแม่จ๋าไม่ต้องห่วงนะเด็กน้อยต่อแต่นี้ไปหมอจะเป็นแม่แล้วก็พ่อบุญธรรมให้กับเธอเองนะจ๊ะทำใจดีๆไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใจเราเป็นสุขชีวิตเราก็จะยืนยาวขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะแต่ฉันรู้ตัวว่าฉันคงอยู่ได้อีกไม่นานไม่หรอกค่ะการรักษาครั้งนี้จะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีลุกขึ้นมากินยาก่อนนะคะอุณหภูมิปกติค่ะฉันจะอดทนต่อสู้กับโรคร้ายเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปนึกถึงหน้าลูกคุณเอาไว้นะคะขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะลูกจ๋าแม่จะต่อสู้เพื่อลูกนะแม่รักลูกนะจ๊ะแม่ครับอยู่กับผมนานๆนะครับโอ้ยทำไมมันเศร้าขนาดนี้ดูแล้วก็คิดถึงแม่เลยอะบางทีอะทุกคนเราอาจจะรู้ตัวเมื่อสายเกินไปเพราะฉะนั้นตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราก็รักคุณแม่ของเราให้มากๆนะคะวันนี้ก็เป็นวันแม่อย่าลืมนำดอกไม้หรือว่าพวงมาลัยไปไหว้แม่นะทุกคนแม่คะหนูรักแม่นะแม่ก็รักลูกเหมือนกันจ้าขอให้ลูกของแม่เป็นเด็กดีนะแล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะจ๊ะหนูสัญญาค่ะว่าหนูจะเป็นเด็กดี